สวัสดีพวกเรามาที่อัลลอฮ์
ทำให้เราต้องพลาดกันแค่ให้เจรจาแค่ให้การเวลาให้เธอนั้นได้สัมผัสการแสดงออกของเธอนั้นมันบอกคิดอะไรในใจลงไปกับฉันแต่ก็รู้คำตอบมันจะเป็นเพียงคำปลอบใจกลายเป็นแค่เธอเราได้คือกันแต่ในวันที่ฉันฝันไม่มีทางที่ใครจะกีดกันให้ดูว่าสายไกลจะไม่ใช่เพียงแค่ความฝันแค่ฝันคงอาจเป็นเพราะการเผชิญกับศรัทธาที่มีต่อความรักแค่ให้เจรจาแค่ให้การเวลาให้เธอนั้นได้รู้ใจการแสดงออกให้เธอนั้นมันกลายคิดเอาไว้ในใจลงไปกับฉันแต่ก็กลัวคำตอบมันจะเป็นเพียงคำปลอบสุดท้ายกลายเป็นแค่เธอเป็นแค่เราที่คู่กันแค่ในเรื่องที่ฉันฝันและไม่มีทางที่ใครจะกีดกันไม่เคยหวังว่าสายไกลจะไม่ใช่เพียงแค่ความฝันความฝันเป็นแค่เราที่คู่กันแค่ในเรื่องที่ฉันฝันไม่มีทางที่ใครจะกีดกันไม่เคยหวังว่าสักวันจะไม่ใช่เพียงความฝันแค่ฝัน สวัสดีครับพวกเรามังกี้ลอดยินดีต้อนรับเข้าสู่พักกลางวันไลฟ์เซสชั่นครับผม
to react it. Good.